สวัสดีค่ะพาเพื่อนๆชมดูบรรยากาศทะเลประจวบนะคะรีรีสอร์ทนอนพักค้างคืนเมื่อคืนแล้วพาเพื่อนๆเดินมาชมดูบรรยากาศธรรมชาติสวยงามทะเลประจวบนะคะแถวบางสะพานนู่นป้ายนะน้ำลงบรรยากาศน้ำลงจะวิ่งออกไปทางนู้นนะคะรีสอร์ทอยู่ตรงนู้น